พอเธอกับฉันออกคุณไปยืนเฝ้าเลยจะซื้อเลยเธอกับฉันนะก่อนแบบก่อนเปล่าอ่ะมันจะมีแล้วก็ตอบจดหมายก่อนสัมภาษณ์ดาราสายฝันพันจันทร์นขอบฟ้าใครคุณไพโรจน์สายทุมก็ชวนมาเป็นบรรณาธิการบริหารเป็นบรรณาธิการบริหารมาตั้งแต่อายุประมาณ19มั้งเปลี่ยนทั้งหมดทั้งเล่มเลยเมื่อก่อนมันยอดนิดเดียวเองพอเราเข้าไปยอดเป็น 200,000 300,000 นะมอสปฏิพานเต๋าสมชายโมดเจมนชนแอนดริวเกรกสันจอห์นดิลแลนเต๋าสโลชาเยอะจำไม่ได้ฮิตสตอรี่ทุกความฮิตใดๆบนโลกล้วนมีเรื่องราวแต่ว่าอันนี้ด้วยความเคารพผมอะติดตามพี่พจน์มาตั้งแต่แบบโหตั้งแต่ใช้คำว่าวัยรุ่นแล้วกันเธอกับฉันผมห่างไกลมากเพราะผมมาอยู่ต่างจังหวัดฮะแต่ว่าเข้าไปดูข้อมูลพี่พจน์อะพี่พจน์ทำอะไรมันเยอะมากครับทุกอย่างหมดปกไปดูในวิกิมีเดียป่ะใช่อันนั้นก็มั่วนะบางทีจริงเหรอแบบพี่เป็นคนกรุงเทพก็บอกเป็นคนพังงาอะไรอย่างเงี้ยมั่วอ๋อแสดงว่าจริงๆพี่พจน์เป็นคนกรุงเทพเป็นคนกรุงเทพเป็นคนซอยนาอ้าวอยู่สลัมซอยนาเนี่ยตอนเด็กๆแล้วเราก็ย้ายไปอยู่สำโรงสมุทรปราการอ๋อแสดงว่าจริงๆพี่พจน์เป็นคนกรุงเทพเลยใช่เพราะพังงาเนี่ยคือพี่ไปเล่นเกมครับเล่นเกมของ Workpoint ที่เป็นแต่ละจังหวัดเนี่ยแล้วพี่ก็เขาก็ให้พี่ไปเป็นตัวแทนจังหวัดพังงาส่วนใหญ่ดาราจะไปอยู่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ทาง Workpoint เขาจะเป็นคนจัดให้ในวิกิมีเดียก็พังงามาตลอดอ้าวแล้วอย่างนี้ถามต่อได้ไหมครับแล้วพี่พจน์หมายถึงว่าอยู่ตรงนั้นแล้วก็เรียนหนังสือก็โตมาจากแถวนั้นโตมาจากสำโรงโตมาจากซอยเบลลิงวัดด่านสำโรงเรียนที่นั่นด่านสำโรงแล้วก็พอจบม.6 ก็ออกมาทำงานเลยไม่ได้เรียนต่อเพราะว่าบ้านจนแล้วงานแรกที่ทำคือก็หนังสือเธอกับฉันนี่แหละอ๋อเธอกับฉันนี่คือที่แรกสัมภาษณ์แล้วเหรอสัมภาษณ์แล้วไปแล้วเหรอไปแล้วเธอกับฉันนี่ก็คือเป็นที่แรกเพราะว่าก็คือพี่ก็จบม.6 2527แล้วว่า28ก็ไปทำงานเสิร์ฟอาหารก่อนแล้วเขาเห็นบก.คนเก่าเขาเห็นว่าไปถ่ายแบบไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็สนใจอ๋อคือตอนแรกเนี่ยเขาชวนไปถ่ายแบบใช่ไปชวนไปถ่ายแนะนำตัวแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะมีคอลัมน์นั้นแล้วเราก็ไปแล้วเสร็จเราก็บอกเราอยากทำงานเพราะตอนนั้นเรากำลังจะเอ็นทานพอดีไงแล้วพอดีมาได้งานกับที่เธอกับฉันก็เลยไม่เอ็นเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราเรียนไปเราต้องใช้เงินเยอะครับแต่เราไม่มีเงินไงเราก็เอางานดีกว่าก็เลยทำงานเธอกับฉันมาก็ตอนแรกก็ทำเป็นหาโฆษณาหาสปอนเซอร์ลงหนังสือเหมือนเป็น AE ปัจจุบันนี้ใช่เป็น AE แล้วก็เขียนคอลัมน์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หาเสื้อผ้าถ่ายแบบคือเป็นสไตลิสต์ด้วยแล้วเสร็จแล้วก็บก.คนเก่าเขาลาออกไปทำหนังสือเล่มใหม่ชื่อหนังสือฮัลโหลแล้วเสร็จแล้วจากฮัลโหลเสร็จพี่ก็มาเป็นบก.เธอกับฉันเพราะว่าทางนายทุนน่ะเจ้าของหนังสือเขาก็ถามว่าเขามองแล้วก็มีเรานี่แหละที่ทำได้ครับคุณไพโรจน์สายทุมก็ชวนมาเป็นบรรณาธิการบริหารหนังสือเธอกับฉันตั้งแต่นั้นมาก็เป็นบรรณาธิการบริหารมาตั้งแต่อายุประมาณ19มั้งประมาณ29พศ2930อะไรนี่แหละครับแล้วก็ทำมาเรื่อยๆพอเธอกับฉันขายดีเขาก็หาคนมาทำเรารู้สึกว่าเราทำเธอกับฉันมานานมากเราก็เลยลองออกไปทำหนังสือของตัวเองบ้างก็คือหนังสืออานนท์ครับแต่มีนายทุนแต่นายทุนเขาไปแอบจดลิขสิทธิ์เป็นของเขาก็คือจดชื่อพี่เนี่ยจะเป็นของเขาก็เลยไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วเพราะว่าทำไปก็ไม่ได้เป็นของเราก็กลับมาทำเธอกับฉันอีกไปมาประมาณ7 รอบใช่พอพี่ออกหนังสือมันขายไม่ดีไงหนังสือมันตกเพราะว่าคนก็ตามไปอ่านอานนท์เสร็จพอกลับมาหนังสือก็ขายได้อีกครับแล้วก็ออกอีกครั้งนึงพี่ก็เลยทำหนังสือเล่มใหม่ชื่อหนังสือพจน์อานนท์
ชื่อของพี่พจน์เลย ใช่พจน์อานนท์ นะ ก็ติดเรดิโอโหวตอันดับ1ทั้งอานนท์ทั้งพจน์อานนท์ทั้งเธอกระฉันเลยตอนนั้นน่ะ เพราะว่ามันก็คือหนังสือที่มันเกี่ยวข้องกับพี่พจน์ทั้งหมด ใช่หนังสือวัยรุ่นทั้งหมดเธอกระฉันเขายังมีคนทำอยู่นะแต่ในทุนเขาอยากได้เรามาทำเธอกระฉันเขาก็เลยให้เราทำหนังสือพจน์อานนท์ไปพลางๆก่อน ครับ แล้วพอทำแล้วพจน์อานนท์ก็ขายดีอีกเธอกระฉันก็ตกเขาก็เลยให้คนเก่าที่ทำเธอกระฉันอยู่ออกให้เราไปบริหารเธอกระฉันแทนหนังสือพจน์อานนท์ก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไปทำมาก็พี่แอร์คำลนปราโมทก็ชวนไปทำหนังสือ Angel ผมจำได้ หนังสือ Angel นี่มาแรงมากนะใช่หนังสือ Angel ก็ทำหนังสือ Angel อยู่พักหนึ่ง ครับ ก็กลับไปเธอกระฉันอีกเพราะว่าในทุนเขาอยากให้เราไปทำแล้วมันทำแล้วขายดีเธอกระฉันก็ทำเสร็จแล้วก็ออกจากเธอกระฉันไปทำหนังสือฮาร์ดหนังสือฮาร์ดที่แปลว่าหัวใจจำได้ก็ทำหนังสือฮาร์ดเสร็จทำไมเขาก็เรียกกลับไปทำเธอกระฉันอีกเราก็รักเจ้านายเราไงก็กลับแต่มันก็ประมาณ10 เล่ม20 เล่ม20 ปักอะไรเงี้ยก็ออกชีวิตการทำหนังสือเราก็จบที่หนังสือเธอกระฉันแล้วเราก็มากำกับหนังตอนทำอยู่เธอกระฉันนี่เราก็กำกับหนังแล้วกำกับมา2 เรื่อง3 เรื่องแล้วในทุนเขารู้สึกว่าเราเอาเวลาของเธอกระฉันไปกำกับหนังนะแต่เราเลือกทางเดินที่จะกำกับหนังแล้วไม่ได้สนใจหนังสือแล้วพี่พจน์เข้าไปตอนที่ทำงานกับเธอกับฉันครั้งแรกพี่พจน์เข้าไปเป็น AE ก่อนเป็น AE กับเป็นสไตลิสต์ซึ่งก่อนหน้านี้เธอกับฉันเนี่ยมันมีอยู่แล้วเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับเธอกับฉันว่าเมื่อก่อนมันจะเป็นหนังสือวัยรุ่นที่มันจะมีบงกฎของสุภักษรแล้วก็มีเธอกับฉันเนี่ยมันจะเป็นหนังสือวัยรุ่นที่แบบเอานักร้องชมพูฟิตตี้ครับอรพันธ์พันทองกบอนุสรารวมดาว18กะรัตอะไรอย่างนี้ทั้งหลายมาลงกันเยอะๆแล้วตอนหลังเรารู้สึกว่ามันตันเสร็จแล้วดาราก็ไม่มีแล้วเราก็เลยหาดาราเองดีกว่าเพราะเรามีหนังสืออยู่ในมือแล้วนี่เราเป็นบก.บริหารเราจะทำอะไรก็ได้เราก็เริ่มหาวัยรุ่นที่หน้าตาดีๆมาถ่ายมันก็เลยเป็นที่มาของมอสเต๋าโมดแอนดิวอะไรเยอะๆเกิดจากเธอกับฉันเยอะเพราะว่าเนี่ยเราเบื่อกับแบบปกใครอีกล่ะแต่ก่อนเธอกับฉันเนี่ยมันคอลัมน์อะไรดังพี่พจน์มันเป็นมีไหมมันจะมีคอลัมน์ดังไหมคอลัมน์ที่ดังก็คือสายฝันพันกันนะขอบฟ้าใครเกี่ยวกับกรแบบกรเปล่ามันจะมีแล้วก็ตอบจดหมายเราก็เก่งเรื่องการตอบจดหมายอยู่แล้วแฟนๆก็ติดเราหมายถึงคอลัมน์นี้คือตอนที่พี่พจน์เข้าไปแล้วใช่ไหมใช่เราไปเปลี่ยนโหมดพี่พจน์เข้าไปเป็นครั้งแรกพี่พจน์จำปกได้ไหมว่าตอนนั้นเนี่ยที่ตัวเองเริ่มแล้วไปเป็นบก.หมายถึงไปเป็นบก.จำไม่ได้แล้วแต่ว่าปกสุดท้ายน่าจะเป็นกบอนุสราหรือไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดหรือน้ำฟ้านฤนาถอะไรนี่แหละหนังเรื่องสยามสแควร์อะไรนั่นแหละตอนแรกยอดขายประมาณนึงใช่แต่พอพี่พจน์เข้าไปเป็นบก.เลยมันพุ่งเลยเหรอพุ่งเลยเป็นแสนแล้วก็100,000 200,000มันเรื่อยๆ15 วันนะพี่พจน์เปลี่ยนอะไรมันครับเปลี่ยนทั้งหมดทั้งเล่มเลยให้มันเป็นจับวัยรุ่นให้ตรงจุดไปเลยคือหาเด็กใหม่มาถ่ายพอเด็กใหม่ปุ๊บหน้าหล่อๆแล้วก็เราก็มีวิธีตอบจดหมายมีเรื่องอันนี้ไม่เอาอันนี้เอาแล้วก็มีซุบซิบดาราเราก็เขียนตอบเราตอบจดหมายเราไม่เหมือนคนอื่นไงเราก็ควรตอบเองด้วยเหรอตอบเองเพราะว่ามันมีบก.ตอบหนังสือไงได้ตอบจดหมายแฟนๆจดหมายมาเยอะมากตอบไม่ไหวตอนนั้นน่ะแต่ว่าเลือกเอาอันที่มันสนุกมาตอบอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนนั้นก็มีเขียนเรื่องประสบการณ์ความรักเด็กก็จะส่งกันเข้ามาเยอะเมื่อก่อนมันไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรไงจะเขียนส่งกันเข้ามาแล้วเราก็คือทุกคนก็รอ15 วันเธอกับฉันออกมันจะออกทุกมันเป็นลายปักถูกไหม15 วันแล้วเราก็เอาปักมาทำเป็นสันปกเรียงเป็นหน้าคนเพราะว่าถ้าขาดไปเล่มนึงมันก็ถึงการตลาดเราก็ต้องพี่พจน์คิดมายังไงหมายถึงไอเดียเอามายังไงอ่ะถ้าคนสะสมเนี่ยส่วนใหญ่เมื่อก่อนหนังสือเขาสะสมกันเนี่ยครับก็ถ้าคุณไม่ซื้อเล่มนึงเนี่ยหน้ามอสจมูกหายก็เลยอย่างนั้นเลยเนี่ยก็ทำมาเรื่อยๆแล้วเราก็ทำมารวมเป็นหน้าคนก็ต้องซื้อทุกเล่มไงเว้ยผมจำได้นะแต่ก่อนเนี่ยเราจะรอดูมากเลยว่าเชอกับฉันน่ะว่าในแต่ละเล่มอ่ะคือใครว่าจะมาขึ้นปกใช่แล้วประเด็นคือผมเชื่อว่าอันนี้ผมเอาจากความทรงจำผมนะ
คือแต่ก่อนน่ะหนังสือมันจะเป็นลักษณะว่าเอาดาราที่ทุกคนรู้จัก ใช่ มาขึ้นปก ใช่ มีเธอกับฉันเนี่ยที่แบบ เอาคนไม่รู้จักมา ใค ขึ้น รวะ ปก แต่ถามว่าเฮ้ยโคตรหล่อเลย ฮะ โคตรสวยเลยโคตรดีเลย ใช่ พี่ ใช่ พี่พจน์ทำไมกล้าฉีก ก็มันตันแล้วไง มันตันแล้วโอ้ไปอรพันธ์อีกแล้ว โอ้ไปแมคกินทอสอีกแล้ว โอ้ไปกบฏสุราอ้าวสุนินทภาสีไม่เอา ก็ออกหาเด็กเลย ไปเลยมาบุญครองสยามเพราะออฟฟิศเราอยู่แถวประตูผีไงมันนั่งรถแป๊บเดียวก็ไป เพราะกลับบ้านเราอยู่แถวนั้นเราก็ต้องแวะเดินอะไรก็ตะเวนหากันเลยทีนี้ ไอ้คำว่าแมวมองเนี่ยอันนี้ขออนุญาตขอความรู้ ฮะ แมวมองอ่ะคำเนี้ยมันมาอย่างไง คือจริงๆอ่ะพี่อ่ะแม่มองเนี่ยมันมาจากหนังสือไทยรัฐหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อก่อนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจะดังมาก อ่าฮะ เขาให้พี่ว่าแมวมองระดับประเทศคือพจน์อานนท์ เออ ใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ชอบ การเป็นแมวมองสนุกไหมครับ ต้องหาเด็กใหม่ตลอดเวลา ไม่สนุกหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ตั้งใจหา ถ้าตั้งใจหาไม่ได้ถ้านอกจากเราไปเที่ยวแล้วเราเจอ แล้วเราไม่ชอบประเภทที่แบบมาเสนอตัวแบบว่าเฮ้ยเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ชอบเราชอบว่าเสนอตัวแบบพยายามพรีเซนต์ว่ากูหล่อคนอะไรอย่างเงี้ยมี แต่เราก็ไม่ชอบเราจะชอบแบบว่าถ้าคนดูถูกไอ้เนี่ยไม่ดังหรอกเราบอกเดี๋ยวกูจะทำให้ดังให้ดู ครับ เราไม่ใช่แมวมองคือเราเป็นบก.หนังสือ ม เราทำหนังสือเราต้องหาคนใหม่ๆเนี่ยมาถ่ายปกเราเพื่อที่จะให้มันแตกต่างกับหนังสือเล่มอื่น พี่พจน์มองเด็กยังไงครับ หมายถึงว่า ก็มองแบบ มันไม่ง่ายนะครับพี่พจน์กับการที่คนหนึ่งคนจะมองคน แล้วมั่นใจว่าคนนี้จะดังแต่พี่พจน์มองใครแม่งดังหมดเลย เพราะว่าพี่ว่าเมื่อก่อนมันไม่มีศิลปกรรมอะไรเงี้ยมันหล่อสดๆกันเลยหล่อแบบธรรมชาติหมดทุกคน แล้วพี่รู้สึกว่าคนเราเนี่ยตาเนี่ยมันเล่าเรื่องได้ตา ครับ ตามันเล่าเรื่องได้ เราก็จะมองที่ตาก่อน ถ้าตามันแบบปิ๊งมีเสน่ห์เงี้ยเราก็เอาเลย สังเกตดูเด็กพี่จะตาสวยแล้วก็จมูกโด่งหมด ก็จะมีมาไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วบางทีเจอแบบฟุกๆก็มี อ่าฮะ บางทีไปเดินหาตามห้าง ครับ หาไม่ได้เลยวันนั้น มันส่วนใหญ่มันจะฟุกๆอาจจะ อ๋อ เป็น ต้องไปเดินหาเลย เดินหาตอนแรกอะเดินหาตอนหลังไม่เดินแล้วมาเองมากันเอง แต่พี่รู้สึกว่าดวงเขาอะจะมาตรงนี้อะมันก็เลยมาเจอกัน ครับ สมมติดวงมอสเขาจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ อ่าฮะ เขามาเจอกับพี่ก็ช่วยส่งเสริมให้เขาไป แล้วก็เขาไปอยู่แกรมมี่แล้วมอสอยู่แกรมมี่เต๋ามาเต๋าไปอยู่RSแล้วกันจะได้ไม่ต้องมาแข่งขันกันเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะพอบริษัทพวกนี้โทรมาเราก็จะบอกเนี่ยมีน้องคนนี้แนะนำเอาเข้าไปเซตแกรมมี่เรียกเอาเข้าไปเซตRSเขาเรียกตัวอยากดูตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่พจน์จะมองแล้วว่า ถ้ามองแล้วว่าคนนี้น่าจะได้ พี่พจน์จะมองรู้ จะบอกเขาเลยว่าคนนี้น่าสนใจ เอา ไปเลยคนนี้น่าสนใจรับประกันว่าดังแน่นอน เก่งแบบ อย่างแอนดิวอย่างเงี้ยแอนดิวคนเราไปทำรายการ4+1ถึงจะเท่ไงเมื่อก่อนมันจะดังเราก็ไปทำรายการที่โรงเรียนปทุมวงคามันจะมีเยี่ยมโรงเรียนแล้วเจอแอนดิวแล้วเราก็บอกเดี๋ยวคนนี้น่ารักไปเอาเบอร์มาเร็วไอ้คนนั้นบอกว่าโอ้ยไม่เห็นหล่อเลยบอกเดี๋ยวกูจะทำให้มันเป็นพระเอกให้ดูตอนนั้นก็แอนดิวก็พระเอกnumber 1เลยนะ ใช่ เล่นหนังก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำก็ประสบความสำเร็จได้ ซึ่งพระเอกเหล่านี้ตลอดการของพี่พจน์เนี่ย ฮะ อาวุธหนึ่งของพี่พจน์ก็คือหนังสือเธอกับฉันนี่แหละ ถูกไหม หนังสือเธอกับฉัน ทุกคนจะต้องได้ขึ้นปกถูกป่ะ ใช่แต่มันบางทีพอเราไม่อยู่เธอกับฉันเราก็เป็นหนังสือของเราไงที่หนึ่ง ตำนานบันไดสยามอะพี่พจน์มันคืออะไร พี่ก็ไปเจอ พี่เมื่อก่อนพี่ห่างกับพวกนี้ประมาณ 5-6 ปีนะพวกมอสพวกเต่าอะ ครับ พี่ก็จะไปนั่งเล่นบันไดสยาม แล้วก็จะมีเด็กมา คือแต่ก่อนมัน พรีซ เป็นแหล่ง ใช่ แหล่งรวมวัยรุ่นเหรอฮะ วัยรุ่นไป บัน เที่ ได ยว สยามเซ็นเตอร์เนี่ย วัยรุ่นจะไปกินแม็กกัน เพราะตอนนั้นแม็กมันที่สยามอ่ะแล้วพี่อ่ะก็เลิกงานเสร็จก็ไปเดินเล่นมาบุญครองเดินเล่นสยาม แล้วก็ไปนั่งตรงบันได ฮะ ไปนั่งตรงบันไดเสร็จแล้วตอนเนี้ยก็คือมีวัยรุ่นหน้าตาดีๆมันนั่งกันเต็มเลยเพราะรู้ว่าพจน์อานนท์ไป เสร็จบันไดสยามนี้ก็ได้หลายคนนะได้ฝันดีฝันเด่นได้ออยก็นัดกันที่เนี่ยแหละ ออยธนา ใช่แล้วก็จอห์นดีแลนก็บันไดสยาม อย่างโจ๊กนพชัยอะไรเนี่ย ครับ ก็เจอที่สยามเยอะตอนนั้นเยอะมาก แต่ว่า จำไม่ได้ แต่ว่าตอนที่พี่พจน์เข้าออกแล้วยังทำอยู่กับเธอกับฉันตอนที่พี่พจน์เปลี่ยนเนี่ยพอมันถูกเปลี่ยนรูปแบบจากที่พี่พจน์เป็นคนดูแลครับ ฮะ พี่
พี่พศเอาดาราหน้าใหม่ผมใช้คำนี้แล้วกันเนอะ ฮะ เป็นนายแบบหน้าใหม่ดาราหน้าใหม่เข้ามาอยู่บนปกอะไรอย่างเงี้ย ฮะ กระแสตอบรับมันดีเลย ดีมาก แล้วมันมีอะไรที่เป็นไฮไลท์อีกในเธอกับฉันในยุคพี่พศนอกจากปก คือเราพยายามไม่วางตัวเป็นหนังสือเราพยายามวางตัวเป็นเพื่อน อ่า เพื่อนกับเด็กวัยรุ่นสมัยนั้น ครับ เพื่อนคือวิธีการใช้คำพูดของเรามันก็จะเป็นสไตล์เราคือวางตัวเป็นเพื่อนกับคนอ่าน ไม่ได้วางตัวเป็นบก.แล้วคนอ่านเป็นอีกอย่างหนึ่งเราก็ให้คนอ่านมีส่วนร่วมในหนังสือเยอะ ครับ ๆอยากได้ใครมาเป็นปกแล้วก็ทำให้คนรู้จักแบบอย่างมอสเนี่ยเราก็ถ่ายจนคนเห็นแล้วก็ชอบกันอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงว่าคือจะถ่ายให้เขาขึ้นบ่อย ใช่ ๆ ถี่ขึ้นไงคนจะได้เห็นแล้วเราก็จักว่านี่คือมอสคือเต๋าคือมันอยู่ที่เราแบบถ้าเด็กคนไหนมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราก็ไม่เอาแล้วก็จบ กลยุทธ์แล้วล่ะ การตลาดมันต้องผ่านตาบ่อยๆผ่านตาบ่อยๆผ่านตาบ่อยๆแล้วมันก็จะจำจนมอสก็ดัง แล้วก็แกมมี่ก็ขอไปก็ให้ไป ดาราที่เกิดจากปกเธอกับฉันนะพี่พศในยุคพี่พศ อุ๊ยเยอะมาก มีใครบ้างพี่พศลองแบบมอสปฏิพานเต๋าสมชาย โมด ปราโมชแสงสอนเจ แอนดริว มนชนแอนดริวเกรกสัน จอห์นดิลแลน จอห์นดีแลน เต๋าสโลชา เต๋าสโลชา ชาอันเทมเมดหญิงชัดชา อ่า โด่งสิทธิพร อ่า หูเยอะจำไม่ได้ ดาราศิลปินเหล่านี้คือมาจากพี่พศแล้ว ใช่ ก็ แล้วก็ ขึ้นปกเธอกับฉันหมด แล้วก็ส่งต่อ ส่งต่อหลายคนมาก อ่ เพราะบางทีเราอาจจะแบบเราอาจจะไม่ได้ดูคิวเขา เพราะเราไม่สามารถที่จะดูได้หมดทุกคน อ่า สมมติว่าไฟตาเขาไปก็ให้อันนี้เอาไปให้นะเราก็จะอยู่แต่พวกที่แบบเราสนิท แล้วตอนนั้นเนี่ยตอนที่แบบพี่พศเป็นบก.นอกจากแบบไปหาเด็กเองแล้ว ตอนนั้นพี่พศก็หมายถึงว่าเรียนรู้เองเหมือนกันห เรียนรู้เองเหมือนกัน เพราะว่าจำได้ว่าเธอกับฉันนี่คือเป็นเทรนด์เซตเตอร์เลยนะ ใช่เป็นพี่เรียนรู้ทำเองหมด เหมือนทำหนังตอนนี้พี่ก็เป็นโปรดักชันดีไซน์ของพี่ตั้งแต่เรื่องแรกจนถึงเรื่องปัจจุบันทำโปรดักชันดีไซน์หมด คืออยากได้ยังไงก็เรียกฝ่ายศิลป์มาคุย ว่าต้องเอาอย่างนี้โทนสีอย่างนี้ แล้วพี่พศรู้ได้ยังไงว่าต้องแต่งแบบเนี้ยเดี๋ยว ก็ มา พี่ ว่ะ ทำหนังสือมาก่อนไง อ่า ทำหนังสือมาก่อนเราก็รู้เรื่องแฟชั่น แล้วเราทำหนังสือมาก่อนเราต้องทำยังไงให้หนังสือเราขายได้ในท้องตลาดที่มีเป็นร้อยๆหัว แล้วเราไปตั้งกับเขาตุ้งอยู่เล่มเดียวอ่ะทำยังไงให้คนหยิบซื้อหนังสือเราอย่างเงี้ย อ่า เหมือนเราทำหนังอะทำยังไงให้คนไปดูหนังเรา ครับ ก็เป็นเหมือนกันก็เลยเราก็ได้เรามีหัวทางการตลาดอยู่แล้วไงเรารู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยคนชอบเราก็เพราะว่าหนังสือออกทีอ่ะคนก็จะไปดูแล้วเพราะเวลาสมัยก็ถ้าดูหนังสือมันจะหยิบเล่มนี้มาดูไม่เอาแล้วเล่มนี้แต่เธอกับฉันเนี่ยพอไปถึงเธอกับฉันปุ๊บจ่ายเงินเลย ใช่มันเราก็ใช้วิธีที่แบบว่าการตลาดเราต้องแม่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ศึกษามาเรียนรู้มาเองเรียนรู้พอเรามาทำหนังเราก็ทำหนังยังไงว่าให้มันแตกต่างจากคนอื่นให้คนคือเป็นตำนานอ่ะคือหนังพูดถึงเหมือนหอจะแตกเนี่ย ต้องให้คนจดจำได้ ใช่มันก็คนก็จะจำพจน์อานนท์ได้เดินไปเดินถนนเนี่ย ครับ ตลาดอะไรเงี้ยคนก็รู้จักเนี่ยพจน์อานนท์คนรู้จักเราเยอะมาก เพราะเราทำอะไรที่มันแบบทำให้คนจำภาพจำ แสดงว่าการทำหนังของพี่พศณปัจจุบันเองเนี่ยก็ผมใช้คำว่าใช้มาร์เก็ตติ้งบางอย่างมาจากสมัยทำหนังสือเหมือนกัน มาจากทำหนังสือเหมือนกัน คือทำยังไงให้คนสนใจทำไงให้มันโดนอันนี้เป็นเรื่องของกูเองหมายถึงว่าเป็นชีวิตฉันเองอยู่ในหนังอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเอาตรงเนี้ยใส่เข้าไปรู้ว่าประชาชนคนก็ชอบยังไงหนังเราก็ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา ครับ หนังเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งลายเซ็นเราชัดไง กล้าที่จะแตกต่างแล้วเอาให้ชัด ใช่ลายเซ็นเราชัด เรากล้าที่จะแตกต่างนะ ช่วงหนังสือเธอกับฉันฮิตอะครับ ฮะ ถ้าแบบพีคเลยอะพี่พศประมาณยุคไหนพี่พศพีคเลยพี่พศพอจะจำยุคได้ไหม น่าจะประมาณ34ถึงประมาณ42-43นี่แหละ ช่วงประมาณ ช่วงพีคเลย 8 ปีนี้พีคยุคนั้นน่ะ เธอกับฉันมีคู่แข่ง มีวัยหวาน วัยหวานเดอะบอย วัยหวานหายไปแล้วเดอะบอยมา อ่า แต่ยังก็สู้เธอกับฉันไม่ได้ ใช่ไหม ใช่เขาจะมีรายการนี้นั่นน่ะ Saturday อ่ เขาก็จะจัดว่าช่วง Radio World Radio Satellite Award ก็จะมีหนังสือติดอันดับ5 โอเค เจิดก็มีแล้วก็มีแพลวสุดมีวัยหวาน Image มีเธอกับฉัน อ่า แต่พอปุ๊บ
สรุปประจำปีเธอกับฉันอันดับ1 5 ปีซ้อน อ๋อเหรอ แล้วก็อานนท์มาแซงขึ้นไปพจน์อานนท์มาแซงขึ้นไปได้หมดเลย ตอนพี่พศทำหนังสืออะครับ ฮะ ขออนุญาตนะครับ เอาแบบหัวที่พี่พศทำอย่างเดียวอะมีอะไรบ้างเธอกับฉัน เธอกับฉัน อานนท์พจน์อานนท์แองเจล Angel ฮาร์ด Heart แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีว้าวก็ทำแค่2 เล่มอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครกล้าเอาชื่อตัวเองมาเป็นชื่อหนังสือก็จริงๆตอนนั้นอานนท์อย่างเงี้ยใช้เลยหนังสืออานนท์ก็เอาชื่อตัวเองเมื่อก่อนชื่ออานนท์มิ่งขวัญตาครับก็เอาชื่อมาอานนท์แล้วก็อานนท์ใช่ไหมกูเอาพจน์อานนท์เลยพจน์อานนท์ชื่อเป็นหนังสือตัวเองวันนี้มันเป็นตำนานนะถ้าใครเด็กรุ่นใหม่รู้ไม่มีใครเอาชื่อตัวเองมาเป็นชื่อหนังสือนะครับแล้วที่สำคัญคือ ประสบความสำเร็จด้วย success ด้วย ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดใช้เวลากับมันมากที่สุดก็คือเธอกับฉันนี่แหละ เธอกับฉันมันเข้าออกนะสมมุติถ้าเกิดเรามองกันในแง่ของมาร์เก็ตติ้งพี่พศสิ่งที่มันเป็นเราว่าเราทำให้แฟนเรามีแฟนประจำบก.ใช่แฟนประจำตัวเราเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันต้องไม่เหมือนคนอื่นแล้วไม่มีใครสามารถรวบรวมดาราดังๆมาอยู่ในปกได้นอกจากพี่เพราะมันเด็กพี่หมดเด็กเธอกับฉันทั้งหมดอันนี้จริงของเราแม้กระทั่งพอศิลปินที่พี่พศพอปั้นเสร็จปั๊บเขาไปดังเป็นนักร้องเขาก็กลับมาถ่ายให้พี่พศอยู่ดีใช่เราสามารถรวมได้หมดไงนอกเหนือจากดาราที่เป็นซูเปอร์สตาร์จากการปั้นของพี่พศที่อยู่ในเธอกับฉันเนี่ยในหนังสือเนี่ยนอกจากคอลัมน์หรือตัวเป็นบก.แล้วเนี่ยเมื่อกี้พี่พศพูดถึงตัวกลอนผมก็จำได้อยู่เหมือนกันนะก่อนอันนี้ก็เป็นไอเดียจากพี่พศเหมือนกันก่อนเนี่ยคือมันจะมีคนหนึ่งเขาเขียนอยู่แล้วเราก็จะดูคอลัมน์ไหนที่น่าเอาไว้คอลัมน์ไหนที่น่าทิ้งไปเราก็จะเลือกอันนี้เอาไว้เว้ยอันนี้ดูจากจดหมายแล้วมันเยอะอันนี้ประสบการณ์รักมีเยอะอันนี้เอาไว้อันนี้ไม่ดีทิ้งไปอันนี้เอาไว้และที่สำคัญเธอกับฉันเป็นหนังสือที่ดูดวงแม่นมากคือเขียนดวงแม่นมากแล้วคนก็จะตามดวงเราก็จะเอาคนนี้เขียนไว้พี่พศเข้าใจไว้รุ่นเนาะไม่เปลี่ยนคนเขียนเรื่องดวงเพราะคนนี้เขียนดีพอคนนี้เขาไม่ว่างปุ๊บเอาคนอื่นมาเขียนเรารู้เลยว่าไม่ใช่เราก็พยายามให้เขาเขียนดวงแม่นแล้วเด็กวัยรุ่นเชื่อมากเพราะว่าดวงเธอกับฉันแม่นมากแต่แม่นจริงคือทำยังไงก็ได้ให้หาพวกให้เราเยอะๆแล้วเราจะทำอะไรเขาก็จะช่วยซัพพอร์ตเราความสนุกของบก.ของเธอกับฉันในยุคนั้นก็บ้าๆบอๆไปเรื่อยเที่ยวแต่งตัวเที่ยวทุกวันเพราะว่าเราเป็นวัยรุ่นอยู่ไงตอนนั้นน่ะเรายังแค่20 21 22 23 24เรามาเลิกเที่ยวตอนอายุ35 40เราก็เลิกเที่ยวแหละเราก็เที่ยวทุกวันเท่านั้นก็เที่ยวกับไอ้มอสไอ้เต๋าอะไรเนี่ยก็เที่ยวกันครับพาเลทหลังสวนอะไรไปหมดคือก็ต้องไปดูอะไรที่มันวันนี้เขาฮิตอะไรกันมันเทรนดิ้งที่มันจะเป็นเทรนด์อยู่ด้วยใช่คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราก็ไม่ได้แก่ไปว่าแฟนหนังสือเราไงมันถึงไปด้วยกันได้แล้ววิธีใช้คำพูดมันกวนตีนเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพูดกวนตีนน้อยอย่าเล่นพี่นะพี่ไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยมันวางตัวเป็นพี่น้องสิ่งที่สนุกที่สุดในการทำหนังสือเธอกับฉันตอนนั้นของพี่พศคืออะไรฮะมันสนุกกับอะไรพี่พศที่แบบมันไม่สนุกนะมันเบื่อเพราะมันจะได้ยินคำว่าปิดเล่มแล้วเมื่อก่อนมันไม่ใช่จัดในคอมพิวเตอร์นะมันไปเอากระดาษเนี่ยไอ้หนังสือเนี่ยไปจ้างเขาพิมพ์มาแล้วเป็นกระดาษม้วนๆแล้วก็มาแปะใส่กระดาษอาร์ตใช้กาทารูปก็คอปลงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไงพี่ก็นั่งทากาวด้วยนะตอนนั้นนะแล้วตอนหลังไอ้คอมพิวเตอร์มาไงครับApple มาอะไรมาก็จัดอาร์ตเวิร์กกันในคอมพิวเตอร์แต่ช่วงนั้นคือวุ่นวายช่วงนั้นเพราะว่ามันเป็นลายปากกันนะพี่พลเนาะใช่มันไม่มีเวลาพักได้ยินแต่คำว่าปิดเล่มแล้วก็เรื่องก็ต้องเขียนกันเขียนแล้วเขียนจดหมายก็มาเต็มไปหมดความจริงวันนี้เรื่องเธอกับฉันมันก็คือ history มากนะแต่ว่าจริงๆเรื่องพี่พลก็ history ไม่แพ้กันคือมันเบื่อทำมาประมาณ10ตั้งแต่29ถึงประมาณ42 43พศนะก็10กว่าปี29ถึง40ก็15ปีใช่ประมาณนั้นก็เบื่อแล้วเราก็อยากทำหนังด้วยเพราะเราชอบดูหนังอยู่แล้วตอนเราเรียนหนังสือเราก็ไปศึกษาไปเที่ยวกองถ่ายไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้จักก็คุยเราก็ศึกษาแล้วพอดีบริษัทไฟตาถามว่าอยากทำหนังไหม
เราก็บอกอยากทำเราก็ให้เรากำกับ เราก็ทำเรื่องสติแตกสุดขั้วโลกเรื่องแรกเลย อันนี้คือเรื่องแรกที่พี่พศกำกับเลย ใช่ แต่ตอนนั้นก็ทำหนังสือเธอกับฉันอยู่ แต่ว่ากำกับเรื่องแรกจริงๆคือสติแตกสุด ขั้วโลกที่พี่ปราโมชแสงสอนปะใช่ปะที่ปราโมชแอนดิวจอห์นดีแลนที่แต่งชุดจีนแต่งชุดจีนแล้วมีเพลงเพราะมากเปลี่ยนรักในใจอะไรเพราะมากอ๋อนั่นคือเรื่องแรกของพี่พศเลย เรื่องแรกคือสติแตกสุดขั้วโลกแล้วก็ฉายปี39ครับนะฮะเป็นฉายปี39ก็คือเป็นหนังที่ทำเงินสูงสุดประจำปี39เพราะ38เนี่ยเป็นโลกทั้งใบให้นายคนเดียวแล้วพอ39ก็เป็นของพี่สติแตกสุดขั้วโลกใช่เพราะว่าปีนั้นก็หนัง RS หนังแกมมี่เยอะเหมือนพอพี่พศเดินไปตรงไหนอ่ะตลาดวัยรุ่นตรงนั้นมันแตกเนาะใช่โดยรุ่นตามกันมาเราประสบความสำเร็จเรื่องแรกสมัยก่อนตั๋ว40 บาท50 บาทเองได้60 40ได้48 ล้าน50 ล้านนี่ก็นับว่าเยอะแล้วเป็น100 ล้านสมัยนี้แหละหนังเราก็ได้รางวัลภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดประจำปี39สติแตกสุดทั่วโลกเพราะปีนั้นก็มีคู่กรรมพี่เบิร์ดด้วยมีหนังหลายเรื่องตอนนั้นน่ะพี่พศผมอยากรู้แล้วพี่พศไปฝึกหรือไปเรียนกำกับอะไรมาจากไหนพี่เป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้วแล้วพี่ไปดูหนังเนี่ยพี่ตั้งแต่เรียนมัธยมอะไรแล้วล่ะก็ไปดูหนังควบตามโรงหนังพระโขนงโรงหนังลอนดอนโรงหนังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูเราชอบไงดูเราก็ศึกษาไปแล้วพอเราก็ไปรู้จักกับพี่จี๊ดที่พี่กำกับแสดงแฮลเราก็ไปเที่ยวกองถ่ายอาเปียกไปอะไรเงี้ยคุณย่าเซ็กซี่คุณไปนั่งดูเฉยๆเราก็ศึกษาเองแล้ววันหนึ่งบริษัทไฟสตาร์เราก็เด็กเราไปเล่นแสดงแฮลเสร็จบริษัทไฟสตาร์เขาเรียกเราไปคุยก็คือคุณเชนเรียกเราไปคุยว่าอยากเป็นผู้กำกับไหมเราก็บอกว่าก็ได้นะครับถ้าอยากเป็นผู้กำกับเดี๋ยวผมให้ทำหนังเรื่องหนึ่งไปเอาเรื่องย่อมาเราก็ไปเอาเรื่องสติแตกมาเล่าให้เขาฟังแต่มันไม่ได้มีเยอะมีบทเป็นเล่มเหมือนคนอื่นเขาหรอกเราก็เล่าตามความรู้สึกตามที่เราชอบหนังจีนเมื่อก่อนหนังจีนมันดังไงหนังจีนอภินิหารเนี่ยมันเป็นบันคลองตลาดไงแล้วก็ตอนนั้นหนังไทยมันก็จะมีแต่หนังนักเรียนกระโปรงบานขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยครูวารีเราก็เลยทำหนังที่มันฉีกกับคนอื่นเข้าไปก็คือเป็นหนังจีนที่ทะลุมิติมาในเหมือนแบบจินตนาการหน่อยๆใช่แล้วก็สมัยก่อนเขาบอกถ้าทำหนังเนี่ยถ้าเกี่ยวกับสลิงเกี่ยวกับเอฟเฟกต์เกี่ยวกับอะไรเด็กเอฟเฟกต์สลิงจะเป็นอะไรที่ยากมากแต่เรามีหมดเลยแล้วเราก็ทำเราก็รู้สึกว่าเราสนุกกับมันทำเสร็จก็ฉายเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะประสบความสำเร็จแล้วเราก็ฉายเลยดาราเราเยอะไงเราก็มาเล่นหมดแต่พวกเต่ามอสเขาไปทำเพลงแล้วไงก็ยากเสร็จแล้วเราก็ประสบความสำเร็จเรื่องสติแตกสุดโลกคนก็ด่าทำหนังปัญญาอ่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะเราทำหนังแล้วมันได้ประสบความสำเร็จแล้วเราก็ชนะเรื่องอื่นๆมาแล้วก็ดีใจเราก็คนก็ด่าเราก็เลยด่ากูมากๆใช่ไหมเราก็เลยทำหนัง18 ฝนคนอันตรายเป็นเรื่องที่2ให้ดูว่ากูก็ทำหนังแบบนี้ได้บูแอคชั่นดราม่าหนักเลยซึ่งสมัยก่อน ไม่มีใครกล้าทำไงตำรวจเป็นตัวโกงแล้วก็ยิงกันสนั่นปิดถนนระเบิดเราทำหมดแล้วก็กลายเป็นเราก็ทำหนังอย่างนี้ได้แล้วเราก็มาอยากทำหนังรักคือหนังรักโรแมนติกอะไรก็มาทำหลังเรื่องโกซิกโกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอนแหละใช่ก็ทำแต่เราไม่ชอบเท่าไหร่เพราะหนังจริงๆมันเป็นดราม่าเป็นโรแมนติกดราม่าเป็นรักหลอกกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ในทุนบอกต้องตลกเพราะว่าพจน์ทำหนังตลกแล้วได้เงินเป็นหนังที่ไม่ชอบที่สุดคือโกซิกนี่แหละแล้วก็ทำไปทำมาก็ถ่ายไป 70% แล้วเขาบอกให้ใส่ตลกเข้าไปคราวนี้ก็เละแต่คนบางคนก็ชอบนะเราก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งแล้วตอนนั้นก็เริ่มมาทำมาเรื่อยๆเลยก็ทำกับไฟสตาร์เรื่องสุดท้ายก็น่าจะเป็นเรื่องไวบึ้มใช่ไหมแล้วก็ออกจากไฟสตาร์ไปอยู่ RS ปนนยะเรื่องปนนยะ RS ตอนนั้นเขามี RS ฟิล์มเข้าไปก็ทำปนนยะเรื่องเดียวเสร็จแล้วเราก็ย้าย RS เสร็จก็ย้ายไปอยู่กับสหมงคลฟิล์มเสียเจียงก็เสียเจียงเรียกไปคุยก็ทำเรื่องเหลออยากทำหนังที่มันไม่ใช่หนังตลกก็ไปทำเหลอแล้วก็เสียเจียงก็ให้ทำฉายไลเสร็จแล้วก็อีกเรื่องก็เพื่อนกูรักมึงว่ะซึ่งเรื่องเนี้ยตอนนั้นประมาณปีไหนพี่พจน์จำได้ไหมไอ้เพื่อนกูรักมึงปี50คือเราหนังเราถ่ายตั้งแต่49จบแล้วแต่ยังไม่ได้ฉาย
ครับ เพราะตอนนั้นเรามีปัญหาเรื่องนักแสดงตอนฉายไลไง เสียเขาก็เก็บไว้ก่อน แล้วเราก็พอเสร็จเราก็บอกเสียครับแล้วเสียไม่ให้งานผมแล้วผมไปทำหนังที่อื่นนะก็กลับไปไฟสตาร์ก็เป็นที่มาของหอแต๋วแตก โอ้ว้าวปี50เหมือนกันก็คือหอแต๋วแตกฉายต้นปีแล้วก็เพื่อนกูรักมึงว่าฉายกันยาอะไรเงี้ยมีนากันยาแต่หมายความว่าความจริงแล้วเนี่ยเพื่อนกูรักมึงว่าเนี่ยถ่ายก่อนปิดกล้องไปแล้วรอฉายแต่เราก็ต้องทำงานน่ะเราก็ถามเสียก็ยังไม่ให้เราเปิดเราก็เลยไปคุยกับคุณเชนเจ้านายเก่าเราบอกว่าผมมีหนังเรื่องนึงจะเป็นกระเทยหนีผีหอพักอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นที่มาของหอแต๋วแตกปี50นี่คือเริ่มต้นตำนานหอแต๋วแตกเลยนะใช่ปี50แต่เพื่อนกูรักมึงว่าสิ่งที่ผมอยากรู้ว่าพี่พจน์หมายถึงว่าพล็อตความคิดตอนนั้นนะพี่พจน์ทำไมถึงผมใช่ว่าทำไมถึงกล้าที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับหนังประมาณคืออยากทำหนังแบบนี้มาตั้งนานแล้วแต่ไม่มีในทุนคนไหนกล้าแต่เสเจียงเขากล้าเพราะว่าเสเจียงสังเกตดูสหมงคลฟิล์มเขาทำหนังหลากหลายเมื่อก่อนนะอย่างเหลอเนี่ยก็เป็นหนังร้องไห้เลยอ่ะหนังดราม่าร้องไห้กันหนักเลยอ่ะพี่ก็อยากทำก็ขอเสียเขาก็ให้ทำก็เป็นหนังเกี่ยวกับเด็กถ้าใครได้ดูเด็กเป็นดาวน์ซินโดรมดาวน์ซินโดรมคือเอาดาวน์ซินโดรมจริงๆมาเล่นเลยเดินเรื่องเลยแล้วก็น้องเกดลูกเสียมาเล่นก็ได้รางวัลนะได้รางวัลจากเอเชียแปซิฟิกด้วยแต่คนไม่ค่อยพูดถึงไงคนจะไปนึกถึงแต่หอแต๋วแตกกันแต่ตอนนั้นหอแต๋วแตกมันยังไม่มาแล้วก็มาทำเพื่อนกูรักมึงว่าเนี่ยก็ไปได้รางวัลจากเมืองนอกได้รางวัลที่เมืองไทยสุพรรณหงส์ปีนั้นคนก็บอกว่าได้มาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างเพื่อนกูรักมึงว่าก็รางวัลเยอะใช่ไหมก็รางวัลเยอะแต่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเพราะว่าอย่างนักวิจารณ์เนี่ยจะบอกไม่ดีอะไรเขาจะขัดกับพจน์ตลอดเพราะพจน์ฉะเลยด่ามาด่ากลับอะไรอย่างงี้เลยไงแต่ว่าหนังพี่พจน์หลากหลายจริงนะใช่เพราะว่าเอาก็คุณเป็นใครอยู่ๆคุณอุปโลกตัวเองว่าคุณเป็นนักวิจารณ์แล้วคุณก็บอกว่าหนังเรื่องนี้ไม่ดีหนังเรื่องนั้นไม่ดีหนังเรื่องนี้ถ่ายไม่อะไรอย่างงู้นเล่าเรื่องไม่แล้วคุณเป็นใครคุณถึงมาวางตัวเป็นนักวิจารณ์ได้แล้วคุณพยายามจะเอาคนอื่นเนี่ยเชื่อตามคุณมันไม่ได้เพราะการดูหนังมันดูที่รสนิยมของแต่ละคนแล้วพี่พจน์จัดการกับอคติเหล่านั้นยังไงทุกวันนี้ปล่อยว่างๆไม่ได้ไปสนใจเพราะว่าถ้าเราไปสนใจงานเราก็จะแบบก็กูเป็นแบบนี้ก็กูคือหอแต๋วแตกมึงจะเอาหอแต๋วแตกไปเป็นไปเป็นเพื่อนกูรักมึงว่าก็ไม่ได้หอแต๋วแตกก็คือหอแต๋วแตกกูทำหนังตลกแล้วทำหนังตลกแล้วทำหนังเพื่อความบันเทิงแล้วทำหนังเพื่อตอบโจทย์แฟนคลับเราว่าไปดูแล้วเขามีความสุขคนเราเนี่ยเสียเงิน300 บาทแล้วได้ความสุขกลับมาหัวเราะเดินกลับบ้านอะไรเขาก็คุมแล้วไงเข้าใจป่ะเราก็เลยต้องทำหนังตอบโจทย์ให้แฟนเราและที่สำคัญคือเขาสามารถที่จะฟักเงินไปดูหนังเราได้เนี่ยแสดงว่าเขาเป็นรสนิยมของเขาเพราะฉะนั้นอย่าไปว่าเขาว่าดูหนังพจน์อานนท์แล้วบ้านนอกดูหนังพจน์แล้วไม่ทันสมัยคือมันเป็นรสนิยมของแต่ละบุคคลถามได้ไหมพี่พจน์สมมติหนังที่มันหลากหลายแนวขนาดนี้ที่อยู่ในมือพี่พจน์ที่พี่พจน์กำกับเวลาพี่พจน์จะทำหนังแต่ละเรื่องอ่ะหมายถึงว่าสูตรสำเร็จอ่ะ key success ในหนังทุกเรื่องผมเชื่อว่าพี่พจน์น่าจะต้องมีมันคืออะไรคือส่วนใหญ่พี่ไม่ได้เอาตัวเองเป็นใหญ่ไงเวลาพี่ทำหนังพี่จะเอาคนดูนี่แหละเป็นตัวตัดสินว่าเขาชอบอย่างนี้ไหมเขาชอบอะไรเหตุการณ์ตรงนี้มันเป็นยังไงอะไรมันเป็นกระแสแล้วพี่ก็จะมาจับยัดไว้ในหอแต๋วแตกซึ่งมันเป็นหนังที่ไม่ใช่ว่าฟิกตายตัวมันก็ไปของมันได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพี่จะเอาคนดูเป็นใหญ่มากกว่าเพราะส่วนใหญ่ผู้กำกับจะคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นใหญ่อยากทำอะไรแต่คนอยากดูไหมเขาไม่ได้คิดเขาอยากทำอะไรอยากเสนออะไรแต่บางทีคนไม่อยากดูไงแต่พี่พจน์เนี่ยจะมองไปที่คนดูก่อนใช่มองคนดูก่อนว่าคนดูน่าจะอยากดูอะไรใช่เราต้องเอาแฟนเราไว้ให้เหนียวแน่นกันเพราะแฟนเราตั้งแต่สติแตกก็ยังตามเรามาดูหนังเราเรื่อยๆพอมาทำหอแต๋วเราก็ได้แฟนกลุ่มใหม่เข้ามามันก็เป็นกลายเป็นหอแต๋วซึ่งเราไม่คิดว่ามันจะประสบความสำเร็จก็ได้รางวัล18 ฝนก็ได้รางวัลครับแล้วก็เพื่อนก็ต้องว่าก็ได้รางวัลเพราะเราก็รู้สึกว่ารางวัลเราก็มีเต็มที่บ้านไปหมดแล้วเราก็
พอแล้วเราเอาเงินดีกว่า เพราะว่าเราต้องกินต้องใช้ไง เราก็เลยทำ อัน หนั นี้เรื่องจริง ทำหนังตามใจตลาด ก็คือมาหอแตกจน มีแนวไหนยังไม่เคยทำบ้างไหม ทำหมดทุกแนวแล้ว หนังผีก็ทำตายโหง ฮะ ตายโหงที่เป็น3-4 ตอนที่ใหม่จรุนปุระเล่น ครับ แล้วก็มีตายโหงตายเฮียน แล้วก็มีศพเด็กอะไรเงี้ยทำหมดแล้ว หนังผีหนังเด็ก ใช่ หนังรักหนังวัยรุ่น แล้วก็ หนังไซไฟทำมาห ห ม นั ด ง แล้ว พ จ ระ ริงๆ ก็ นะ ทำแล้วนะหนังพระ หลวงพี่แจ๊ส หลวงพี่แจ๊ส 4G ก็เป็นหนังที่ย้ายจากพระนครมาอยู่กับเมเจอร์ หนังที่ทำเงินสูงสุดในชีวิตเราเนี่ยก็คือหลวงพี่แจ๊ส 4G ได้ไปเท่าไหร่ครับ ได้คือทั่วประเทศเนี่ยได้700แต่เฉพาะกรุงเทพเนี่ย186ได้เยอะมากแล้วก็เราก็คือข้าวโพดป๊อปคอร์นหมดตั้งแต่เที่ยงวันน่ะ เที่ยงวันหมดแล้ว เที่ยงคืนก็ไม่มีขายแล้วทั้งวันป๊อปคอร์นน่ะแล้วก็ โรงหนังนี่ขายตั๋วตั้งแต่หมด ในช่วงเวลานั้น ใช่เราก็กลายว่าปี59เนี่ยเรากลายเป็นผู้กำกับที่ทำหนังทำเงินสูงสุดก็คือหลวงพี่แจ๊ดกับปัด8พี่พศเคย อันนี้ขออนุญาต ฮะ อาจจะเสียมารยาทนิดนึงนะครับ ฮะ เคยมีเรื่องไหนเฟลไหมน่าจะต้องมีบ้างแหละ มีแต่มันแบบเฟลไม่เยอะเขาขาดทุนอาจจะขาดทุนแบบขาดทุนแบบเขาเรียกขาดทุนอะไรคือได้ทุนคืนแต่แบบกำไรไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็มีเรื่องกัดกระชากเกียนตอนนั้นหนังซอมบี้ หนังซอมบี้เราทำแบบ เราก็ว่าเราก็โอเคนะ แต่คนแบบพวกที่แบบไม่ชอบเราก็ลุมประนามไงแต่ถ้าลองกลับไปดูมันก็มีเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับแต่มันเป็นซอมบี้ที่อยู่ในโรงพยาบาลไง ครับ คือทุกคนโดนผิดแล้วก็ทหารไปปิดโรงพยาบาลเอาไว้ ทุกคนก็เอาชีวิตรอด พ่อแม่เขาก็กลายเป็นซอมบี้แล้วก็มันมีดราม่าร้องไห้ด้วยแล้วสุดท้ายตอนหลังซอมบี้ก็ออกจากโรงพยาบาลได้ก็อาละวาดทั่วเมืองตอนนั้นเราก็รู้สึกว่า หนังมันก็สนุก ใช่ อ่าฮะ น่าสนุกแต่มันจะไปโดนพวกนี้แหละที่เราไม่ค่อยชอบเนี่ย นักวิจารณ์ทั้งหลายแหละ หาว่าหนังเราเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ แต่หนังเราไปขายได้11ประเทศนะไอ้กัดกระชากเกียร์เนี่ยซื้อไปฉายอ่ะเขาก็ชอบกันอะไร ก็ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าเฟลหรอก ไม่คือเราเฟลในด้านว่าบ้านเราได้เงินไม่เยอะไงอย่างหลวงพี่แจ๊ด 5G เนี่ยเราทำภาค2อ่ะมันเร็วไปหน่อยมันเร็วไปหน่อยเพราะตอนนั้นพอหลวงพี่แจ๊ดทำเงินปุ๊บแจ๊ดก็รับหนังเยอะมากกว่าจะมาถึงหลวงพี่แจ๊ดเราช้ำก็มันได้ทุนมันก็ไม่ได้ถึงขั้นขาดทุนถูกไหมใช่มันได้ทุนแต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะไม่ได้กำไรที่เราหวัง ใช่ หรือว่า แต่เราไม่ได้หวัง ภาคแรกอะไรอย่างนี้ เราคือภาค2เนี่ยเราไปเล่นเรื่อง เสียดสีหน่อยแบบจะเล่าเรื่องพระที่ไปเห็นคนหากินกับวัดมันจะคล้ายๆกับสาธุแต่เราใช้พระเล่าเราไม่ได้ใช้คนเล่าเราก็ทำตรงนั้นไปมันก็อาจจะแบบบางคนก็อาจจะไม่ชอบ แต่มันก็ยังคงด้วยความตลก เพราะว่าหนังถ้าพูดหนึ่งเกี่ยวกับหนังศาสนาที่กล้าประชดประชันศาสนากล้าว่าศาสนากล้าว่าคนที่หากินกับศาสนา ก็มีหลวงพี่แจ๊ดนี่แหละเป็นเรื่องแรกที่ทำมาชัดเจนแสดงว่าทุกวันนี้ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเวลาเขียนในโปรไฟล์อาชีพของพี่พศผู้กำกับเพราะว่ามันเป็นอาชีพจริงๆเพราะตอนนี้น่าจะครบ50เรื่องแล้วมั้งเนี่ยก็เยอะมีแต่บทก็เขียนบทใช้หัวสมองเราไอ้นั่นไม่ได้เขียนเป็นตัวหนังสือแต่มันเป็นพล็อตออกมาจากเราใช่มันเป็นพล็อตออกมาจากเรามันเป็นตัวหนังสือไดร็อกมาจากเราคำพูดอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ทีมงานไปลุยต่อตั้งแต่สติแตกเราทำสไตล์นี้อยู่แล้วคือไม่มีบทเป็นเล่มๆอะไรเงี้ยเราก็คิดแล้วเราก็เรียกทีมงานประชุมแล้วก็ถ่ายเวลาไปถ่ายแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรนักแสดงเล่นไงเราก็อธิบายเขาฟังนี่คือจากเริ่มจากสติแตกเลยเพราะสติแตกมีบทอยู่เราก็ทิ้งเลยเพราะว่าเราทำไม่ถนัดเราไม่ถนัดที่จะมีบทเราถนัดอิมพอไว้ถนัดที่ตัดต่อในหัวตุ๊กตรงนี้ต้องไปต่อตรงนี้ตรงนู้นซึ่งมันไม่มีใครเราไม่ได้ว่าเราเก่งหรอกแต่มันไม่มีใครทำได้ เพราะว่าความจำเราต้องแม่นไงเพราะว่าในหนังมันต้องมีคอนติเนียอะไรอย่างเงี้ยเราก็จำแม่นว่าตรงนี้มันจะต้องไปต่อตรงนู้นแล้วพอดีเราตัดต่อหนังเป็นไงแต่เราใช้เครื่องมือไม่เป็นแค่นั้นแหละเราตัดต่อเราก็ตัดต่อตุ๊กแล้วเราก็ถ่ายไปแล้วเราก็คุยกับคนตัดว่าอย่างนี้หนังแต่ละเรื่องอ่ะถ้าเกิดนอกเหนือจากการกำกับเรื่องนอกจากเรื่องของบทอ่ะนักแสดงอ่ะพี่พศมองยังไงว่าเรื่องนี้กูอย่าใช้คนนี้ว่ะเรื่องนี้มันต้องคนนี้ว่ะเราจะดูคาแรคเตอร์นักแสดงก่อนแต่ของคนอื่นเขาจะเขียนบทก่อนแล้วก็เอานักแสดงมา
คนนี้ให้เข้ากับบท แต่ของเราเนี่ยจะดูก่อนว่าคาแรคเตอร์เขามีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ดึงออกมาใส่ในหนังเรา คือไม่ใช่ว่าเขียนสมมติว่าเจ๊แต๋ว ครับ เจ๊แต๋วเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้พูดมากเขาก็ไปหาเจ๊แต๋วแคสเจ๊แต๋วกัน แต่เราเห็นพี่ลงอยู่แล้ว ว่าพี่ลงเนี่ยพูดจีนได้พูดแบบแบบเจ๊แต๋วอะเราก็พี่ลงมาเล่นเป็นเจ๊แต๋วแล้วก็เป็นหัวหน้า เพราะหอแต๋วแตกก็คือหอของเจ๊แต๋วไปเจอผีมันก็เลยแตกอะไรเงี้ยอย่างแพนเค้กครับเราก็ไม่ได้นึกไว้ก่อนว่าใครจะต้องมาชื่ออะไรเราก็รู้แต่ว่าโกติมาเล่นแล้วเราก็ตอนถ่ายเราก็ว่าชื่อแพนเค้กแล้วกันเพราะตอนนั้นแพนเค้กดังก็ชื่อแพนเค้กมันก็เลยกลายเป็นแบบอีเจ๊แต๋วอีแพนเค้กอะไรกลายเป็นแบบเป็นมีนที่คนเอามาเล่นเยอะที่สุดไอศาสตร์พวกเนี้ยก็คือได้มาตั้งแต่ตอนสมัยทำหนังสือปะการมองใช่มันตอนทำหนังสือเนี่ยเราก็เหมือนกันการทำหนังสือเราต้องทำยังไงให้หนังสือเราคนหยิบระเซอไม่มีหนังเรื่องไหนที่คนจะไปจำตัวละครแล้วเอาคำพูดในหนังอ่ะมาพูดเล่นกันเหมือนเยอะเท่ากับพอแต่พี่พอใช้สูตรแบบนี้มาจากไหนคิดเองเหรอหรือไม่ได้ตั้งใจคือแต่เราทำยังไงว่าตัวละครทำให้คนรักก่อนทำยังไงให้ตัวละครคนรักซึ่งวิธีคิดแบบนี้ก็คือเก็บมาเรื่อยๆคิดเองทำเองแล้วก็คิดตลาดมันต้องตลาดเป็นใครตอนนั้นแจ๊สมันดังตลาดตอนนั้นมันไม่ใช่พี่เท่งพี่เท่งเขาอยู่หลวงพี่เท่งไปแล้วแต่ตลาดตอนหลวงพี่แจ๊สมาเนี่ยมันคือตลาดของแจ๊สเพลงหนุ่มฟ้าเหล่าเฟี้ยวเขาดังผมฟังพี่พจน์เล่าเรื่องแบบนี้ตั้งแต่ทำหนังสือทำหนังทำหนังสือทำหนังแล้วมันเริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้วที่สิ่งแต่ละอย่างมันประสบความสำเร็จมันมาจากสิ่งที่เป็นตัวพี่พจน์หมดเลยนะใช่แต่เพียงเหมือนแค่มันกำลังเปลี่ยนแพลตฟอร์มนะเปลี่ยนจากหนังสือเปลี่ยนจากแมกกาซีนเปลี่ยนจากนิตยสารก็มาเป็นหนังไม่คือพี่ว่าการตลาดพี่แม่นไงพี่แม่นแล้วพี่ทำหน้าหนังให้มันน่าดูได้ครับเหมือนพี่ทำหนังสือก็คือทำยังไงให้คนเลือกซื้อหนังสือพี่ไม่ซื้อเล่มอื่นผมอยากรู้ถ้าเกิดพี่พจน์มองย้อนกลับไปนิดนึงในฐานะที่แบบโอ้ทำมาทุกวงการแล้วเราก็ทำหนังสือมาเยอะมากอะไรมันคือสิ่งที่ทำให้เธอกับฉันมันถูกคนจดจำได้ตลอดเวลาแล้วจนถึงทุกวันเนี้ยทำไมมันถึงยังเป็นสิ่งที่ยังฮิตอยู่ในใจคนเธอกับฉันมันมีฮีโร่ไงมันมีฮีโร่ก็คือมอสเต๋าถ้าพูดถึงยุค90นี้เธอกับฉันคือ number one คือเธอกับฉัน number one คือจะมี The Boy มีอะไรเธอกับฉันมันก็มาก่อนเพราะมันตัวแทนของเธอกับฉันก็คือดาราที่พี่ปั้นไปเพราะว่าเขามีนามสกุลเป็นมอสเธอกับฉันเต๋าเธอกับฉันอะไรอย่างงี้ครับมันก็เลยกลายให้เธอกับฉันเนี่ยคนจำว่าพวกเนี้ยมาจากเธอกับฉันมาจากพจน์อานนท์พจน์อานนท์ก็เลยกลายเป็นที่จดจำเป็นตำนานที่ถ้าพูดถึงเด็กยุค90ก็ต้องเป็นเด็กพจน์อานนท์เยอะที่สุดแล้วทำไมคนถึงจำเธอกับฉันนะเพราะเธอกับฉันเนี่ยเป็นเพื่อนตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นคือไม่ได้เป็นหนังสือธรรมดาไม่ได้เป็นหนังสือแบบเราทำหนังสือเนี่ยเราไม่ได้ว่าวางตัวเป็นแบบบก.หรืออะไรเราวางตัวเป็นเพื่อนวัยรุ่นในยุคนั้นเพื่อนเหงาใช่ไหมเราก็ช่วยทำให้เพื่อนมีความสุขเพื่อนเศร้าใช่ไหมอันนี้เพื่อนอยากเจอคนใหม่ๆใช่ไหมเราก็เสิร์ฟเต็มที่เลยเราเสิร์ฟเพื่อนเราหมดเพื่อนเศร้ามาเขียนจดหมายมาคุยกันเพื่อนจินตนาการก็เขียนกรมาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนมีความรักแล้วอกหักก็ประสบการณ์รักก็เล่ามามีการตอบความต้องการของวัยรุ่น ในยุคนั้นใช่ทุกมุมเราไม่ใช่เป็นเราบอกแล้วเราไม่ใช่เป็นบรรณาธิการบริหารเราเป็นเพื่อนของวัยรุ่นในยุคนั้นแต่จริงว่ะพอพี่พจน์เล่าให้เห็นว่าพอย้อนกลับไปเปิดเธอกับฉันในจินตนาการมันเป็นแบบนั้นจริงมันแบบแก้ได้ไม่แล้วแบบมันเป็นหนังสือรายปักอารมณ์แบบประมาณแบบปลายเดือนนี้กูจะมีแฟนไหมวะก็จะดูดวงแล้วนะดูดวงแล้วนะจะสอบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูดวงแม่นแล้วก็บางทีก็จะแบบเอากรที่ไหนไปส่งจดหมายให้ผู้หญิงดีวะมันก็จะประมาณแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนิยายก็สนุกคนเขียนนิยายเราก็เขียนเป็น20 ตอนจบอย่างเงี้ยเด็กก็จะตามอันนี้ไปถึงไหนแล้วมันจะไปทะเลกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือระวางตัวเป็นเพื่อนมากกว่าคนก็เลยจำถ้ายุค90มันคือเธอกับฉันมันคือตำนานใช่มันคือตำนานที่แบบไม่มีอีกแล้วเพราะคนที่ใช้ชีวิตยุค90เนี่ยคือมันมีความสุขมันมีความสุขแบบออร์แกนิกเลยธรรมชาติไม่ต้องไปด่าใครไม่ต้องไปทะเลาะกับใครมีความสุขเอาไปดูคอนเสิร์ตเอาเฮกันไปมาบุญคอไป
ดูหนังเอาเฮกันไปนักร้องส่วนใหญ่สมัย90มันเป็นเพื่อนมันไม่ได้เป็นนักร้องผู้ใหญ่เหมือนสมัยนี้เมื่อก่อนมันเป็นเด็กๆด้วยกันเด็กอายุ17-18ไปเป็นนักร้องแล้วคนตามก็อายุ17-18มันก็กลายเป็นเพื่อนมันก็เลยพอไอ้พวก17-18นี้โตขึ้นมาเขาก็เลยฝังจำว่าเขามีความสุขในยุค90มากกว่าไอ้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันถึงบอกทำไมคนถึงเรียกร้องหายุค90กันเพราะยุค90เนี่ยยุค90มันคือออร์แกนิกล้วนๆไม่ใช่แบบเสกสรรปั้นแต่งตัวตามศิลปินก็แต่งกันสกอตทั้งประเทศเด็กเสเพเสื้อสีดำมาผ่าใส่เสื้อสีขาวข้างในก็แต่งกันทั้งประเทศซึ่งไม่ใช่ว่ามันสวยนะมันเชยนะแต่คนเขาแต่งตามเพราะว่ามันเป็นเพื่อนกันเนี่ยไอ้ความเป็นยุค90มันก็เลยเป็นสิ่งที่น่าจดจำสำหรับคนยุคนั้นเพราะยุคนี้หาไม่ได้นะครับหาไม่ได้แบบยุค90หาไม่ได้แล้วก็จะไม่มีอีกแล้วแล้วเราเป็นยุคที่เราได้เรียนรู้โทรศัพท์มือถือมาแล้วเว้ยเพจเชอร์แผ่นซีดีเว้ยเมื่อก่อนมีแต่เทปเราได้เรียนรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างรองเท้าแตะสกอร์มึงไม่เคยใส่สกอร์มาแล้วช้างไฟมึงไม่เคยใส่เสื้อบานาน่ารีพับบิกตัวยาวๆกางเกงขาม้าลากถนนครับเด็กยุคนี้ไม่เคยเจอแต่เมื่อก่อนใครแต่งบานาน่ารีพับบิกกับกางเกงขาม้าแล้วเอาหวีเสียบข้างหลังไปเดิน RCA นี่โอ้โหแบบทันสมัยมากสมัยนี้มันไม่มีแบบนี้แล้วไงครับไม่มีแต่งตัวเรียนแบบศิลปินเพราะว่าศิลปินไม่ได้แบบแต่งตัวแบบลูกกวาดไม่มีศิลปินเดี๋ยวนี้ก็แต่งเหมือนคนธรรมดาเดี๋ยวนี้มันทันกันหมดใช่เมื่อก่อนนะถ้ามีรูปเสื้อจุ๊บเรามาจุ๊บกันทีนึงต้องมีรูปปากอยู่ที่เสื้อสอนรามครับมันจะเป็นแบบนี้ถ้าสีสันหน่อยก็นู่นเลยโดมปกรณ์ลำเสื้อแขนตัดก็โดมปกรณ์ลำอะไรคนมันก็เลยฝังใจเพราะเมื่อก่อนมันลายสก๊อตก็ไอ้เต่ามันก็เลยกลายเป็นว่ายุค90มันเป็นยุคที่มีเสน่ห์ยุคที่มันหาไม่ได้แล้วหาไม่ได้แล้วไม่ว่าจะชาติไหนพศไหนก็ไม่มีสนุกเท่ายุค90อยู่แล้วคนถึงเรียกร้องหาแบบ90กันเพราะมันทะลักกันมากกว่าไปเที่ยวผับก็สนุกสนานนี่ฮะถึง 7:00 8:00 กลับบ้านนอนมันไม่เหมือนสมัยนี้ 2:00 ทั้งเลิกกลับบ้าน เมื่อก่อนเช้าลากกันเช้าแต่มันก็คนมันก็เลยจดจำไงแล้วท่าเต้นมีทุกเพลงใครมีเพลงใหม่มาทุกคนเต้นได้หมดท่าเต้นสมัยนี้เพลงมันร้องยังไงกูยังไม่รู้เลย เข้าใจมาเพลงมันแตกต่างไปเด็กวัยรุ่นสมัยนี้อาจจะชอบแบบนี้แต่ถ้าเขาได้สัมผัสกลิ่นอายยุค90เขาจะแบบลืมยุคนี้ไปเลยมันเป็นตำนานมันไม่มีอีกแล้วเหมือนหนังสือเธอกับฉันนั่นแหละมันจะไม่มีอีกแล้วซึ่งถ้าเกิดใครแบบที่เราจะได้เห็นคำถามจากน้องๆที่อยู่บนโซเชียลมีเดียที่มักจะถามว่าทำไมคนมักจะบอกว่ายุค90เป็นยุคที่มีความสุขมากที่สุดเนี่ยใช่พี่พจน์ตอบให้หมดแล้วนะคือถ้าน้องอยากรู้น้องก็ไม่ได้รู้หรอกเพราะว่าน้องเกิดช้าไป แต่ถ้าน้องได้อยู่ในยุค90แล้วน้องจะรู้ว่าทำไมทุกคนถึงได้เรียกหาได้เรียกร้องทำไมเพลงยุค90ถึงกลับมาฮิตคอนเสิร์ตยุค90ถึงกลับมาอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างในยุค90กลับมาฮิตในสมัยนี้เพราะว่าเข้าใจมาไม่เสแสร้งมันจะเพรียวๆซึ่งเอาจริงๆคือเธอกับฉันเนี่ยก็คือสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะเธอกับฉันคือสิ่งที่สร้างผมใช้คำว่าสร้างเทรนด์นะพี่พจน์นะสร้างเทรนด์สร้างกระแสสร้างความสุขความสนุกนี่ไงพี่ถึงพอมาทำหนังแล้วพี่ถึงจะเอาที่พี่ประสบการณ์จากที่พี่มีอยู่มาอยู่ในหนังพี่ทำอะไรทำไมเราต้องทำหนังหอแตกให้มันมีเรื่องราวปัจจุบันครับเหตุการณ์ตรงนี้ปุ๊บจับใส่เหตุการณ์ตรงนี้ปุ๊บจับใส่เพื่อที่จะให้หนังเราทันสมัยอยู่ตลอดเวลาอาจจะจริงไม่เนาะถ้าแบบกระเทยวิ่งหนีผีเหมือนกันทุกเรื่องไม่มีอะไรใหม่ๆถ้าคนใครอยากรู้ว่าในพศนั้นมีอะไรเกิดขึ้นให้ไปดูในหอแตกหนังหอแตกมันถึงทันสมัยอยู่ตลอดเวลาก็เหมือนกับพี่ทำหนังสือแหละแล้วก็อะไรที่มันทันสมัยยัดเข้าไปในหนังสือเพื่อที่จะมันทันสมัยอยู่ตลอดเวลาผมถามตอนท้ายๆของการสัมภาษณ์นี้ได้ไหมครับผมอยากรู้อันนี้ผมเชื่อว่าถ้าคำตอบจากพี่พจน์มันก็น่าจะต้องแบบ
เลือกยากแหละ แต่ก็ไม่รู้อยากลองถามดู ตั้งแต่ทำหนังมาทั้งหมดนะชอบหนังตัวเองเรื่องไหนมากที่สุดพี่ชอบหมดนะแต่ถ้าแบบอย่างตระกูลหอแต๋วแตกเนี่ยพี่ก็ชอบแต่ถ้าตัวตนพี่จริงๆนะคือ18ฝนคนอันตรายแล้วก็เพื่อนกูรักมึงว่ะอันนี้คือหนังที่ชอบที่สุดอันนี้คือตัวตนแต่ถ้าแบบรักต้องทำแล้วก็รักทำแล้วก็รักทำแล้วก็รักก็คือหอแต๋วแตกหอแต๋วแตกนี่มันบางทีโอ้ยอะไรก็ให้กูทำแต่หอแต๋วแตกก็อยู่กับมันมา11 ภาคแล้วว่าก็ทำเพราะว่าเราก็รักพอทำแล้วมันก็เหมือนลูกเราแหละเรามีลูกเราคลอดออกมาเราก็ต้องเลี้ยงให้ดีทุกเรื่องหนังเราทุกเรื่องแต่ถ้าคนที่ไม่ได้ดูแล้วมาด่าเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ดูแต่ถ้าคนที่ดูเนี่ยเราก็จะชอบไม่งั้นหอจะแตกคนดูไม่ค่อยด่าคนด่าไม่ค่อยได้ดูใช่เพราะว่าถ้าเป็นหนังพจน์อานนท์เนี่ยคนจะจ้องจับผิดกันแล้วแบบจ้องแต่แล้วจะเล่นนู่นเล่นนี่เล่นแง่กันแล้วพี่ก็อันนี้คือหนังนะอีกสัก2 คำถามแล้วถ้าเป็นดาราที่พี่พจน์ปั้นแล้วผมใช้คำว่ามีสตอรี่ประทับใจกับมันที่สุดคือคนไหนมันไม่ประทับใจ มันไม่ถึงขนาดประทับใจแต่เราเป็นห่วงไหมเราก็เป็นห่วงคือเพราะว่าเขามาจากเราอ่ะทุกคนมาจากเราก็อยากให้เขาได้ดีครับอย่างมอสอย่างเงี้ยเห็นเขาได้ดีเราก็มีความสุขเต๋าเห็นเขาไปได้ดีเราก็มีความสุขทุกคนถ้าใครได้ดีเราก็มีความสุขแต่ถ้าใครมีปัญหาเราก็จะขอคุยหน่อยอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยยุ่งเรื่องส่วนตัวแสดงว่าทุกวันนี้ก็ยังถามไถ่สารทุกข์สุขดิบติดต่อกันตลอดไอ้เต่าเจอก็ด่ากันประจำ มอสเจอก็คุยกันอะไรเงี้ยก็คือถ้าถามว่าเราเป็นห่วงทุกคนเราก็เป็นห่วงทุกคนอยู่แล้วเด็กที่มาจากเราอ่ะครับเหมือนพี่ไปดูคอนเสิร์ตตอนที่ปั้นเขาใหม่ๆแล้วเขามีคอนเสิร์ตที่มาบุญครองพี่ไปดูพี่ก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ทำให้เขามีวันนั้นได้อะไรเงี้ยแต่เราก็ถอยกลับไปเริ่มต้นดูคนอื่นต่อปั้นต่ออะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดผมขอเป็นคำถามสุดท้ายแล้วถ้าเกิดพูดถึงตัวหนังสือเธอกับฉันล่ะครับสำหรับพี่พจน์หนังสือเธอกับฉันมันคือหนังสือเธอกับฉันคือมันเป็นเพื่อนของวัยรุ่นในยุค90มันไม่ใช่เป็นหนังสือมันคือเพื่อนเพราะว่าถ้าเด็กยุคนั้นอ่ะเขาจะเด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่จะมองว่าเพื่อนเนี่ยเป็นใหญ่ครับแล้วสมัยก่อนมันไม่มีโทรศัพท์ที่จะต้องมานั่งคุยกันไงมันก็มีแต่นั่งอ่านหนังสือไปโทรศัพท์ตู้อะไรอย่างเงี้ยมันก็คุยได้ไม่นานครับเพราะมันโทรศัพท์บ้านก็โดนพ่อแม่ด่าเวลาใช้เยอะมันก็เปลืองเงินเธอกับฉันเนี่ยก็คือเพื่อนของวัยรุ่นในยุคนั้นที่คอยดูแลคอยตอบโจทย์คอยเป็นห่วงเป็นใยกันเราก็ว่าเราทำตรงนั้นประสบความสำเร็จนะว่าคือเราคือเพื่อนของวัยรุ่นยุค90เธอกับฉันสุดยอดพี่พจน์ขอบพระคุณมากๆโคตรหนุกเลย History ครับเธอกับฉันครับแล้วก็พี่พจน์อานนท์ครับพี่พจน์เดี๋ยวคราวหน้าเรื่องอื่นๆจะขอเชิญมาอีกได้ไหมอ่ะพี่พจน์น่าจะเป็นวิกิพีเดียวงการบันเทิงไทย